สวัสดีครับทุกคนวันนี้เที่ยวอาทิตย์วันนี้ เราจะไปกันที่สระบุรี ตอนนี้ก็เวลานัดที่นัดกันไว้ก็คือ6 โมงป่านนี้ไอ้ตอสยังไม่โผล่หัวมาเลย เดี๋ยวรอดูว่ามันจะมาตอนไหนโตไม้มากนี่อะไรแกมีดูนี่เลยนะความกดอากาศที่ศูนย์กลางอาจลดต่ำกว่า โอเคครับตอนนี้เดินทางมาถึงเขาเรียกอะไรนะภูทาราแคมปิ้งสระบุรีครับก็เดี๋ยวเตรียมกางเต็นท์กันเลยเอาโดนมา ไม่ได้เล่นด้านนะอะไรวะเขาเรียกอะไรวะลมไม่ดีแล้วก็ทำเลไม่ดีต้นไม้เยอะอันตรายฝึกหัดอยู่เราเพิ่งฝึกหัดด้วยเดี๋ยวรอทริปหน้าอาจจะคล่องกว่านี้เดี๋ยวได้ทริปหน้าเป็นไงทริปหน้าฮะทริปหน้าเป็นไง ทริปหน้าไปไหนอ่ะ ไม่ว่าจะขึ้นดอยไหมทริปหน้าขึ้นดอยเดี๋ยวรอดู EP หน้าครับสายแบก โดนนี่น่าจะเก่งกว่าเดิมนะ วันนี้สายแคมป์ไปก่อน อะไรตัวเหี้ยอะไรวะก็อืดพามาดูบรรยากาศโดยรอบของภูทาราแคมปิ้ง
รมดานะวันจันทร์คนก็เยอะพอสมควรถ่ายไว้อัดวิดีโอไว้นี่ครับมื้อดึกของเรา ไอ้พักอันนี้ใช้ไอ้ เสนอเมนูชาบูครับ อันนี้คือเชฟสั่งตรงมาจากภัตตาคารเลยนะครับ เชฟตอสดูการแต่งจานซะก่อนเป็นไงหั่นผัก อันนี้สายเนื้ออันนี้สายผัก อันนู้นไม่ได้ทำเฮี้ยอะไรเลยครับ มานั่งอย่างเดียว อันนี้เนื้ออะไรครับน่ะ เป็นวากิว A5 ครับผม บา วากิว A5 เชฟไฟจากประเทศอะไรอ่ะ อันนี้น่าจะมาคูเวตครับผมกัมพูชา กัมพูชา ครับผม โอ้ยเนื้อจากกัมพูชาด้วย ที่เป็นวากิวนี่ไม่ใช่วัวนะครับผม อ้าวไม่ใช่งัวแล้วอะไรอ่ะ หมาครับ อ๋อหมา นี่เป็นซีอิ๊วสุกี้นะครับเนี่ยครับแนะนำเลยครับเนี่ย อ๋อ สุกี้ญี่ปุ่น จากญี่ปุ่น ใช่ครับตัวนี้เด็ดมากเห็นยี่ห้อไหมครับเห็น ผมโฆษณาให้ด้วย ครับผมไม่ได้ค่าโฆษณาด้ อ๋ วย อ ตอน ยอด นี้ เล ขาย ดสปอนเซอร์กันครับมีแต่เอ็มร้อย เป็นไงเป็นไงเป็นไง ต้องเป็นอย่างนี้ครับนี่ครับ โอ้ยดู เห็นไหมครับ โคตรฉ่ำเลยอ่ะ นี่ครับตรงนี้ น้ำจิ้มซุกี้นี่เราจะใช้เป็นของพันท้ายนะครับไม่ได้โฆษณานะครับของเขาอร่อยจริงๆครับ เป็นไงเป็นไง งานครับตามด้วยดอกขาวน้ำมอเท่ไหมเดี๋ยวเอาไป อ๋อ มันต้องมีนี่กับแก้มด้วย ต้องกึ๊บก่อนเนาะ คาเชียร์ครับ ปาดดูสีเนื้อดิอืมเป็นไง เป็นไง เป็นไง บ้านผมเรียกว่าแซ่บอีหลีบ้า ชาบูเว้ย ชาบูวันที่ผักนี้นะครับเขาเรียกว่าผักขยงนี่นะครับจะเป็นคล้ายๆผักกาดอร่อยมากครับปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะครับผักหนา อันนี้รู้เปล่าเรียกผักอะไร ผักอะไรเรียกผักอะไรครับเนี่ย ผักตบ ตบยังไงโอ้เนี่ยคุณรู้ไหมผักนี้ปลูกได้เฉพาะหน้าร้อนนะครับ ทำไมอ่ะ หน้าหนาวปลูกไม่ได้ เพราะ ที่เก็บลูกไปเก็บเราดีกว่าสองคนต้องเยอะ เหลืองนี่คนที่เขาเข้ามาดู อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับเนี่ย ไก่กระแทะ ฮะ ไก่กระแทะ ฮะ ไก่กระทะ โอ้ยยอดเลย ตัวแห้งก็แห้งวิดขวดเป้าดากมันเป้าดักซอสโอ้นี่เป้าดากเป้า อันนี้ เราสูตร อันนี้มาทำอะไรเนี่ยฮะมาทำอะไร มาเป็นเด็กเสิร์ฟ อ๋อ อันนี้เราให้เด็กเสิร์ฟ นี่ครับบรรยากาศมื้อเช้า เ
เฮ้ยไส้กรอกเป็นปลาหมึกนี่ไงวะเนี่ยยอดเลยอะ เอาไปหลอกเด็กได้ เก่งเยอะเนี่ยยอดใครทำนะไหนขอชื่อเด็กใครท คุณวินัยครับทีนี้แล้วพบไปหมด ำทุกคนครับนี่คือปลาหมึกกล้วยเป็นไงครับเป็นไงครับแซ่บไปเลย ฝากด้วยครับสำหรับ EP นี้ภูทาราแคมปิ้งสระบุรีน้ำใสเย็นวันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย